ไม่ใช่แค่ประตูรีโมทเท่านั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นที่อยากใช้งานได้ยาวนานควรทำตามแต่ประตูรีโมทเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะต้องโดนปัจจัยทั้งหลายที่ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายพังเริ่มตั้งแต่กระแสไฟฟ้าที่ไม่คงที่ฟ้าผ่าความร้อนและที่โดนประจำคือมดเข้าการติดตั้งประตูรีโมทก็ทำอย่างที่เขาทำนั่นแหละครับเดินท่อสายไฟเทฐานวางชุดมอเตอร์ติดตั้งตัวกันหนีบประตูรีโมทจะมีให้เลือกอยู่2แบบคือระบบมอเตอร์ AC ที่ถูกประหยัดแต่ไฟดับต้องดันเองและตัวที่ติดตั้งนี้คือระบบมอเตอร์ DC ที่มีแบตเตอรี่แพงหน่อยแต่กดได้ตอนไฟดับนี่ขณะติดตั้งไม่ทันเสร็จปัจจัยแห่งความบันไลก็มาลาดตระเวนแล้วหมดพูดว่ามองไรกูแค่หาบ้านอยู่ดังนั้นป้องกันด้วยลูกเหม็นตัดมุมถุงให้ระเหยออกมาทีละนิดใส่ในชุดมอเตอร์แล้วปิดฝาป้องกันไม่ให้มดมายึดเป็นบ้านแล้วทำวงจรไฟฟ้าช็อตถ้าชุดมอเตอร์ตากแดดก็ทำหลังคาให้ด้วยจะช่วยลดความร้อนชุดมอเตอร์และวงจรได้เยอะมากและปัจจัยแห่งความบันไลสุดท้ายคือไฟฟ้าที่โวลต์มากเกินไปก็ต้องกรองลงดินด้วยตัวป้องกันฟ้าผ่าหรือ Surge Protective แล้วต่อเข้ามาสะพานไฟหรือเบรกเกอร์เพื่อเปิดปิดแล้วขึ้นมาผ่านฟิวทำหน้าที่ตัดการทำงานที่เร็วกว่าเบรกเกอร์และสุดท้ายคือพระเอกของเรา Volt Protection หรือที่เรียกตัวป้องกันไฟตกไฟเกินและหน่วงเวลาตอนแรกที่ไฟมาแรงๆให้นิ่งๆแล้วค่อยปล่อยไฟฟ้าไปให้เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาประมาณ400 บาทซึ่งมันก็เป็นการเสียน้อยเพื่อป้องกันเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราที่ราคาแพงกว่าพังล่าสุดแค่เบรกเกอร์และ Volt Protection ก็ช่วยชีวิตเครื่องใช้ไฟฟ้าของผมจากฟ้าผ่าแต่ Volt Protection ไม่รอดนะครับเพราะตัดไฟให้คนอื่นแต่ไม่ตัดให้ตัวเองจึงต้องไปเลยสุดท้ายนี้ขอให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเพื่อนๆใช้งานได้ยาวนานคุ้มค่ากับเงินที่ซื้อมาสวัสดีครับ HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านๆ